ไม่เป็นไรพ่อรับลูกเลยได้ไหมขอกดโรยตัวลงมาพ่อแกะต่อพ่ออ่านพ่อแกะเรียบร้อยมากอ่ะของพี่แกะเรียบร้อยละอะไรวะให้เจ้าพ่อทีเดียวพ่อไม่รู้เห็นว่าเพชรซื้ออะไรขนมเปล่าแล้วเจ้าพ่อหิวพ่อเด็กอยากได้อะไรนะพ่อเด็กอยากได้ช็อกโกแลตเหรอใช่นาฬิกาปลุกพ่อคันอะไรอ่ะอะไรอ่ะพันไม่รู้เหรอมัน79 บาทจะไม่ได้แม่ซื้อแม่นี่จ่ายเขาแกะเขาซื้อเลยจ้ะอันนี้นะอันไหนถ้าถามวันที่20 กุมภาพันธ์เลยแลนด์รักพอที่สุดในโลกเลยสุขวะมะนะพ่อพ่อแกะอะไรแต่มันเกิดก่อนนะอะไรวะเนี่ยพ่อเด็กอยากได้อะไรพ่อเด็กอยากได้ช็อกโกแลตอีกแล้วเจ้าพ่อตอนนี้พ่อหิวแล้วแต่พ่อไม่บอกพ่อหรอกคืออะไรเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกขนมหรือเปล่านะพ่อเด็กอยากได้อะไรพ่อเด็กก็อธิษฐานเอาอะไรพี่พอดไปเรื่อยท้องฟ้าไงสีฟ้าหนุนทะเลก็สีฟ้าโอ้ยมันเอาเพลงไม่ขอช็อกโกแลตหน่อยแทนนาฬิกาเหรอไม่โอ้แก้วนะเอ้ยอะไรของมอสเนี่ยมอสจะบอกแก้วน้ำไม่พอได้กินน้ำโค้กแล้วเก็บพ่อมาบอกพ่อมาจะให้พ่อที่แปะแก้วน้ำด้วยพ่อมาจะให้พ่อเพลงเลยอ่ะของเพลงเลยอ่ะยี่ห้อเดียวกันมีนี่ด้วยนี่อุ้ยผู้หญิงนี่มันจะให้เก็บไว้ก่อนลูกเก็บไว้ก่อนพ่อเดี๋ยวพ่อไปแปะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้โอ้มาแปะแล้วของพี่พีทอะของพี่พีทคืออะไรนะพ่อแล้วกล่องที่พ่อหนีไปเอาหนีไปทำไมอะของแก้วอะไรเอาพี่พีทมาถือกล้องให้แม่หน่อยเอาพี่พ่อไม่อ่านแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิดรักพ่อวันเกิดพ่อเดชแม่เดชรักพ่อเดชที่สุดในโลกลูกก็รักครอบครัวที่สุดในโลกครอบครัวเรามี5 คนพ่อแม่เพลงว่าพีทแม่เก็บไว้ก่อนลูกมันเอาคำที่ชาร์จแบตมาของแม่เลยเราจับแม่เหรอนี่หมดใจพีทให้อะไรพ่อร้านที่ทะเลไม่มีผ้าขนหนูใช้แล้วไม่มีผ้าพีทให้ผ้าเช็ดตัวพ่อเด็กพ่อไม่ต้องใช้ผ้าขนหนูขาดแล้วผ้าขนหนูขาดเก็บไว้ก่อนขอบคุณนะคะจุ๊บพ่อ
ดูเพลงทำหน้าเพลงไม่จุ๊บพ่อเหรอจุ๊บพ่อไหมพี่เขาจุ๊บกันหมดแล้วจุ๊บพ่อแล้ว เล่นทะเล เล่นเลยลูกเล่นเลย โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดก่อนเฮ้ยน้องเพไอ้พอดระวังน้องลูกโดนหน้าพ่อพี่พอดไม่ไปไกลลูกพี่พออย่าให้ไปกับน้ำนะลูกพ่อทำให้เหรอเมื่อกี้น้องโทรไปจองโต๊ะแล้วนะ6:30ไม่เกิน6:30ตอนนี้5 โมงพ่อมองอะไรอ่ะเพลงอยู่ที่เพลงไปกินน้ำทะเลมาหรือเปล่าเพลงน้ำทะเลรสชาติเป็นไงรสชาติอร่อยไหมอย่าเพลงนมใหญ่เพลงนมใหญ่เดี๋ยวพี่พีทยิ้มก่อนพี่น้องเพลงยิ้มหน่อยเพลงมองแม่หน่อยแล้วโอ้โหเฮ้ยพี่พรไม่โยนทรายใส่พี่พีทนะลูกพี่พีทเป็นนางเงือกนอนอับอ้าวขาโผล่พ่อไปไหนโอ้ยพี่พรจับนมพี่พีทว้าเป็นรูเลยพี่พรต้องเอาหอยมาแปะให้พี่พีทไปเอาหอยมาประดับนมพี่พีทอ่ะน่ะหอยพี่พีทอ่ะนี่หอยในนี้เนี่ยเลือกเลยเอาฝาใหญ่ๆเอาฝาใหญ่ๆลูกน้องเพลงอย่าเปิดดิเพลงกบพี่พีทไว้ลูกแม่จะถ่ายรูปนี่พี่พรทำนมให้พี่พีทเอาอีกพี่พรไปเอามาอีกวิ่งหัวใจเลยพี่พรก็แค่แปะไว้ลูกหนูไม่ต้องอย่างเงี้ยหรอกแปะไว้เอาอีกพี่พรพ่อโป๊พี่พีทไม่ยอมแปะจุกให้พี่พีทเลยแปะจุกแปะจุกเหมือนเนาะพี่พรมันก็ทำเป็นตัวนักเงือกแล้วนี่ก็สนุกแล้วนะมันไม่มีขาเขาอุปกรณ์เสียบเราไปเตรียมตัวกินข้าวเย็นกับดูไฟกันดีกว่า
เราก็ตื่นเช้ามาเล่นน้ำทะเลกันต่อก่อนกลับบ้าน ระวังเปียกนะลูก ทะเลเลย มีเรือประมงเข้ามาแล้วพ่อระวังน้องเปียกพี่พอดระวังเปียกนะลูก ไปเดินเที่ยวป่าชายเลนกันต่อเลยดูจีดูดีดูเขาลงไปทำอะไรกันคะ ไปช่วยเลย เดินข้างบนธรรมดาไม่ชอบงั้นเดินมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้องใหญ่อยากของเขานะพ่อแล้วอย่างนี้จะ มันเบื่อแค่น่ากลัว ระวังตกแล้วลูกแล้วเจอปูกันยัง เจอแล้วคือสมัย หรอปูสแหมที่ยายตำส้มตำมาหรอ นานไอ้นี่สิ นี่ไงค่ะ ไม่เอาซีฟู้ดกินมากเลย นี่ไงค่ะ กินกับอะไรพ่อเหรอไม่ต้องอาหารเมื่อคืนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยนะเว้ยเนาะเจ๊เอ๋เนี่ยเมื่อกี้แม่เจอปลาตีนด้วยทำไมไม่ไปดูปลาตีนกัน แต่ว่าปกติแล้วสมมติถ้าน้ำแห้งเราจะเห็นเขาเดินบนขี้โคลนไงพ่อแต่เมื่อกี้เขาเห็นรอยน้ำขึ้นมาอยู่ นี่ปูดำนี่ปู นี่ปู ปูใหญ่ด้วยนี่ปูดำ ตัวใหญ่ นี่ปู ไหนในกล่องนี่ เห็นยังเห็นปูยังรูอยู่ตรงนั้นพอดีเลยเนี่ยเขาจะลงรูแล้วหน้ารูกลมๆเนี่ยดีแก ไหนน้องตบมือดิเขาจะได้ลงรูเฮ้ยเขาจะลงแล้วน้องขุดแล้วตบมืออุ้ยเขากินอาหารอยู่เหมือนที่เราดูลูกจำได้ไหมที่เราดูปูกินอาหารที่เขาแกะหอยปูแกะหอยแครงพ่อเขาดูกับพอดดู แรงเยอะปูอ่ะ ค่อยๆแกะหูหอยแครงแกะยากแต่ก็แกะได้ มันกินอะไรอ่ะพ่อมันจับกินอยู่นะใช่ไหมมันจับอะไรกินอ่ะ กินอาหารเอาดิกินแพลงก์ต้น แม่ขอกินอะไรอ่ะแม่ขอกินอะไรอ่ะ กินแพลงก์ต้นกินอาหาร กินอาหาร กินปลาตัวเล็ก โอ้ยพอทับเนื้อน้อง ๆโอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรพี่พีก็ไม่ต้อง เจ็บปูแล้วพ่อจะอะไรหย่อนลงไปให้มัน ตื่นให้มันกินอ่ะ อะไรอ่ะหนูเห็นปูไหมหนัก เราไปดูอุโมงค์ปลากันต่อเลย อะไรก็เยอะเลยนะ ไม่เอาเขา อะไรปลาฉลามเฮ้ยจะกินแล้วจะโดนกินแล้ว